วันนี้ขอนำเสนอ Rode Smart Lab เก็บลิ้นด้วย Plus โอเคสวัสดีครับผมเอกฟิวชั่นครับผมเดย์ฟิวชั่นครับเอาเฮ้ยไหนอะวันนี้บนนี้เหมือนไม่มีอะไรพี่อ้าวแต่จริงๆแล้วเรามีนี่อันนี้เลยอันนี้ที่ใช้กันอยู่นี่อันนี้ก็มีเอาคุณเอามาติดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยติดตลอดแล้วฮะผมไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยผมก็ติดที่ตลอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูโอ้โหเดี๋ยวหยิบให้ดูเอาเลยมันหนักมากใช่ไหมเนี่ยโอ้โหท่านมันหนักมากถ้าคุณยกไอ้แค่นี้คุณต้องทำอาการเยี่ยงนี้แล้วคุณจะไปยกอะไรไหวพี่เดย์ผมเป็นคุณยกอยู่ประจำมันหนักมากพี่โอเคแต่ตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยครับประสิทธิภาพสุดยอดมันหนักด้วยประสิทธิภาพด้วยประสิทธิภาพเชื่อเลยความสามารถเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงกลับมาบอกกันว่ามันมีประสิทธิภาพยังไงบ้างแวบอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาแล้วเร็วถึงไปผลวันนี้ทำไมกล่องมันเล็กจังเลยวันนี้ขอเล็กๆเราต้องโค้ชอัพกันนิดนึงใช่ไหมฮะต้องมาโค้ชอัพกันนะเสียวห่างๆหน่อยก็ได้ Smart Lab Plus นะครับก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของRode เดี๋ยว Smart Lab Director เขาบอกให้อ่านให้ชัดๆหน่อยภาษาอังกฤษต้อง perfect เขาบอกว่า Smart Lab Plus มี plus ด้วยมี plus ด้วยภาษาอังกฤษต้อง perfect นิดนึงครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนด่าขี้เกียจเทคใหม่อันนี้เป็น plus เราเคยมี Smart Lab มาแล้ว Smart Lab มาแล้วนะครับพอแล้วอันนั้นไม่ใช่ plus อันนี้เป็น plus อ่านแบบ Thai accent ก็ได้เราเคยมีแบบเป็นไม่ plus อันนี้เป็น plus มันก็ต่างกันนิดหน่อยต่างกันโดยตัวที่ Smart Lab Plus นี่ก็จะเป็นเกรดของเรียกอะไรนะ Board Class เกรดก็จะเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงก็ดีขึ้นนี่ก็ใช้ภาคสนามอีกแล้วแกะดูก่อนมีอะไรบ้างวันนี้เรามารีวิวแต่ของที่ใช้ภายนอกใช้ภายนอกทั้งนั้นเลยนะครับถ้าภายในนี่ใช้กินเอาไม่ใช่พี่นี่นะฮะก็มีใช้ทาถูและนวดนะครับนี่มีใบเอกสารมีสายรัดนะฮะคุณนี่ไม่นอกเรื่องกับผมเลยนะเพื่อเวลามันน้อยพี่โอเคมีสายรัดนะครับก็นี่จะเป็นนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่สวยงามนี่มีนี่เป็นทีพร้อมกับตัวยึดใช่ครับก็เช็คความยาวหน่อยความยาวเท่าไหร่ความยาวนี่ประมาณ9นิ้วครับไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงนิกกี้ฮะอันนี้นะครับก็ความยาวพอสมควรก็หลังจากที่ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยที่อยู่ที่เสื้อผมเนี่ยก็สามารถซ่อนได้มันซ่อนยาวเข้าไปนี่ผมพันรอบเอวเลยนะฮะนี่ก็ยาวพอสมควรยาวมากเลยยาวโอเคเลยนะครับก็แจ็คเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าคอนเนคเตอร์นี่ก็จะเป็นแบบ TRRS นะครับแล้วก็ซัพพอร์ตทั้ง Android iOS นะครับแล้วก็ Android ด้วยพูดไปแล้วพูดซ้ำโอเคใช้กับโทรศัพท์มือถือก็ได้ใช้กับมือถือง่ายมากหรือว่ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้ครับเพียงแค่พร้อมคอมพิวเตอร์คุณในการบันทึกเสียงมีซอฟต์แวร์สำหรับบันทึกเสียงก็เสียบใช้ได้เลยนะครับก็สำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้กับโทรศัพท์ก็สามารถโหลดได้ที่Rode นะครับเว็บไซต์ของ Rode ก็ชื่อซอฟต์แวร์ก็คือ Rode Record LE ก็คือ Rode Lex LE ใช่จะมีตัวฟรีด้วยนะฮะแล้วก็มีตัวเสียตังค์ด้วยเป็นตัวพรีเมียมก็จะ enhance ขึ้นมาอีก enhance อีกแล้วนะฮะอันนี้ก็โอเควิธีการใช้ก็คือตัวนี้มันมีแค่นี้ถ้าจะใช้ต้องมันมีชุดนี้ด้วยชุดเนี่ยตัวเน็บนี่ด้วยเหมือนยาเน็บป่ะเสียบกับโทรศัพท์ก็ใช้ได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้แบบต่อเข้ากับไปบันทึกเสียงที่กล้องในกล้องเราต้องมีอีกตัวหนึ่งพี่เอาตัวนี้ให้ผมหน่อยนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่สามารถใช้กับมันจะกลายเป็นไวเลสทันทีก็อีกอันนึงก็ตัวรับที่เราเคยรีวิวไปแล้วก็ไปตัว receiver ไปติดที่กล้องไปติดที่กล้องก็ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปจักเข้าให้นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนี่ก็จบแล้วนี่ก็รายงานข่าวได้แล้วครับเดี๋ยวคราวหน้าจะไปสัมภาษณ์ท่านอีกทีนึงนะครับมันเหมาะกับการที่เป็นไมค์สำหรับติด
ติดตัวใช่ก็ถ่ายละครใช่ละครก็ใช้กันแบบนี้ก็นี่ไงที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยนักข่าวก็ใช้เราก็ใช้สมาร์ทแล้วเหมือนกันใช่เหมือนกันคุณภาพเสียงเป็นไงครับชัดแจ่มไหมครับชัดแจ่มดีนี่แหละครับใช้ได้ดีนี่เป็นรายงานข่าวนอกสถานที่ใช้ได้เกือบทุกเทปที่เราถ่ายกันนี่เราก็ใช้ไอ้เจ้าสมาร์ทแล้วใช้นี่ตลอดผมติดพูดสมาร์ทแล้วพี่ก็ชอบโชว์ลิ้นตลอดเลยนะฮะมีนัยยะสำคัญอะไรหรือเปล่าครับนี่ถ่ายออกมาแล้วผมจะอายตัวเองไหมเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละฮะคงจะอายเข้าไปทั่วแล้วครับไม่เป็นไรครับเพื่อให้ของเราขายได้ผมยอมผมยอมอันนี้นี่มาถึงจุดสำคัญเลยครับมีขายที่ไหนครับเอาเลยหักมุมง่ายเลยก็คือจริงๆเดี๋ยวกลับมาที่คุณสมบัติก่อนเราคงไม่ต้องบรรยายอะไรมากเพราะเราก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยอัดเสียงอยู่แล้วคนที่ไลฟ์สดอะไรเนี่ยจะใช้ไมค์นี้ก็ดีนะฮะก็ติดกับตัวแล้วก็ไปไหนมาได้ไม่ต้องมาคอยถือสำหรับคนที่ไม่อยากจะถือไมโครโฟนไม่อยากถือไมโครโฟนใช่แล้วก็เวลาสัมภาษณ์ระยะประชิดตัวอย่างเช่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอแล้วพูดใกล้ๆหน่อยเยอะไปใกล้ไปใช่ไหมฮะเยอะไปพูดไกลๆก็ได้ยินไกลๆก็ได้ยินโอเคก็ยังได้ยินอยู่นี่ครับอันนี้แหละฮะเพียบพร้อมใช้งานง่ายใช่ครับไปได้ทุกที่แล้วไปเสียบไอ้นี่ก็กลายเป็นไวเลสไม่รู้จะบรรยายยังไงคือมันดีมากอ่ะมันดีมากฮะดีไหมโอเคพอแล้วโอเคแล้วก็ที่ไหนครับพี่ Fusion Far East ใช่ครับนะครับหรือผู้นำเข้าอย่างเป็นโหลดอย่างเป็นทางการใช่แล้วก็เราจะมีดีลเลอร์ต่างๆตัวแทนจำหน่ายของเราสามารถหาเลือกซื้อกันได้สอบถามพูดคุยคุณภาพต่างๆนานาถ้าอยากจะทดลองก็เข้ามาที่บริษัทเราได้ครับแล้วก็เราอย่าลืมเรามี Fusion Channel นะครับเข้าไปติดตามมีคอมเมนต์กด Subscribe นะครับถูกใจก็ค่อยคอมเมนต์ถ้าไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์มาได้แต่เราจะไม่อ่านเรื่องของเรานะครับถ้าไม่ชอบใจคอมเมนต์ได้แต่เราจะไม่อ่านเราไม่สนใจอ่านทุกอ่านครับก็ความเห็นของทุกท่านจะมีผลกับการปรับปรุงมีประโยชน์ไม่ได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปนะครับทั้งคุณภาพสินค้าและบริการเขาอาจจะคอมเมนต์ว่าเราควรจะปรับปรุงวิธีการนำเสนอก็ได้ใช่อยากจะดูพี่เอกแบบอย่างอื่นบ้างอยากดูแบบไหนโอเคเอาแค่นี้ก่อนพอละแล้วก็งั้นเราคราวหน้ามาเจอกันในเทปหน้าครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับสวัสดีครับที่สงสัยเลยเรา